ผมมีข้อมูลอยู่ก็คือมีเทเบิลนี้ชื่อว่าเทเบิล1นะครับปกติแล้วเราจะเอาข้อมูลเข้าไปใน Query เราจะกด Data แล้วก็ From Table ตรงนี้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับผมกด Alternate F12 เพื่อเปิด Power Query ขึ้นมานะครับจากนั้นผมคลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็ New Query แล้วผมไปที่ Other Source แล้วก็ Blank Query ตรงนี้ มันจะเกิด Query เปล่าขึ้นมา1 Query นะครับจากนั้นผมต้องการเห็น Table ที่อยู่ในไฟล์นี้นะครับผมใช้คำสั่งเท่ากับ Excel Current Workbook นะครับกดแท็บได้เลยแล้วก็เปิดวงเล็บปิดวงเล็บ Enter คำสั่ง Excel Current Workbook เป็นคำสั่งที่ดึงข้อมูลจาก Table ทั้งหมดใน Workbook ขึ้นมาแต่มันจะไม่เห็นข้อมูลที่นอกเหนือจาก Table นะครับผมขอขยายหน้าจอนี้นิดนึงผมกด Ctrl Shift แล้วก็เครื่องหมายบวกทีนี้เราจะใช้คำสั่งนะครับแล้วผมขอ Copy Query นี้ก่อนนะครับผมกดขวานะครับคลิกขวาแล้วก็ผมขอใช้เป็น Reference นะครับกด Reference แล้วก็ Transform อ้อลืมไปขอโทษครับตอนนี้เรายังไม่เห็นข้อมูลของ Table ที่อยู่ใน Query 1เลยนะครับเดี๋ยวเราต้องกลับไปก่อนนะครับกลับไปที่ Query 1แล้วก็ลองดูตรงนี้นะครับที่ Content จะเห็นว่ามันมีข้อมูล Table 1อยู่ตรงนี้มันคือมาจากตรงนี้นะครับนี่มาจากตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะ extract ข้อมูลมันออกมาโดยที่เราเราคลิกที่ตรงนี้เลยนะครับข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ Query อีก Query หนึ่งเราใช้วิธี Copy โดยการ Reference นะครับดังนั้นหมายความว่า Query ที่เรา Copy ไปด้วยมันก็จะมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงไปตาม Query 1ด้วยนี่แบบนี้นะครับเพราะว่าเรา Reference Query 1ไว้ตรงนี้ตอนทำ Reference นะครับ จากตรงนี้ผมจะขอใช้คำสั่งเป็น add column นะครับแล้วก็เป็น format ผมเลือก lowercase นะครับกดไปเลยคำสั่ง lowercase คือคำสั่งที่จะเปลี่ยน letter นะครับก็คือตัวอักษรให้กลายเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับตอนนี้ทุกตัวในคอลัมน์ใหม่นะครับที่ชื่อ lowercase ตรงนี้เป็นพิมพ์เล็กหมดแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อ Query นี้นะครับผมคลิกขวาแล้วก็ rename ผมตั้งชื่อว่าเป็น lower case นะครับถัดมานะครับผมต้องการอีก Query หนึ่งนะครับผมคลิกขวาแล้วก็ reference เหมือนเดิมรอบนี้ผมจะ transform นะครับโทษทีครับผมจะ add column ใหม่แล้วก็ผมจะเป็น upper case ซึ่งคำสั่ง upper case นะครับจะทำให้ข้อความที่อยู่ในคอลัมน์นั้นนะฮะเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับผมแก้ชื่อตรงนี้นะครับผมกด F2 แล้วก็ผมตั้งชื่อเป็น upper case นะครับแล้วก็เช่นกันผมคลิกขวาแล้วก็ reference ใหม่ทีนี้ผมลองใช้ capital ตรงนี้นะครับ each word มาแล้วคำสั่ง capitalize นะครับ each word ตัวเนี้ยมันเป็นคำสั่งที่ให้เกิดตัวพิมพ์ใหญ่เฉพาะตัวแรกที่ขึ้นต้นคำนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ Dragon Fruit จะขึ้นต้นด้วย D แล้วก็ F เป็นตัวใหญ่นะครับผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับกด F2 Capitalize นะครับผม Copy ตัวนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งกด Reference แล้วก็ทีนี้ผมลองใช้
format แล้วก็ clean นะครับกด enter คำสั่ง clean คำสั่ง clean นะครับเป็นคำสั่งที่มันจะ remove non printable character ออกก็คือตัวอักษรอะไรก็ตามที่มันไม่สามารถปริ้นได้ซึ่งมันมองไม่เห็นโดยหลักๆแล้วก็จะเข้าใจว่าเป็นแท็บนะครับทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอลัมน์10ไม่ใช่คอลัมน์ครับขอโทษครับแถวที่10เนี่ยฮะผมใส่แท็บเอาไว้นี่ตรงนี้แล้วก็ผมแท็บตรงนี้แท็บตรงนี้ตรงนี้แล้วก็แท็บขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้นะครับมันก็เอาแท็บพวกนี้ออกทั้งหมดเลยมันก็เลยทำให้มันเหลือคำอยู่3คำกลับมาติดกันแบบนี้นะครับผมแก้ตรงนี้นะครับเป็น clean ถัดมาผม copy query เหมือนเดิมนะครับใช้ reference ทีนี้ผมจะทำเป็น prefix นะครับผมไปที่ add column format แล้วก็ add prefix คำสั่ง add prefix นะครับก็คือการที่ระบุว่าจะเอาคำขึ้นต้นคอลัมน์นั้นเป็นอะไรนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมจะสมมุติว่าผมเป็น hello นะครับแล้วก็โอเคคอลัมน์ทุกคอลัมน์ก็จะมีคำว่า hello นะครับนำหน้าทุกคำนะครับทีนี้มันไม่ค่อยสวยผมอยากได้เว้นวรรคนิดหนึ่งนะครับผมกลับเข้ามาแก้ตรงนี้นะครับสามารถแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมใส่เว้นวรรคเข้าไป1เคาะไม่ใช่ต้องเป็นข้างหลังเว้นวรรคข้างหลังแล้วก็ enter ตอนนี้มันมีเว้นวรรคตามมาด้วยแล้วตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ผมแก้กด F2 แล้วก็ prefix แล้วก็อันนี้ผมทำใหม่นะครับผมกด reference ใหม่แล้วก็รอบนี้ผมจะเอาเป็น suffix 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 นะครับแล้วก็ผม add column ไปที่ add suffix suffix ก็คือคำที่อยู่ในคอลัมน์เนี้ยของแต่ละบรรทัดเนี่ยครับเราจะให้มันมีคำลงท้ายตามด้วยอะไรนะครับสมมุติว่าผมต้องการลงท้ายด้วย n กดโอเคตอนนี้ทุกคำนะครับในคอลัมน์นี้มันลงท้ายด้วย n ทั้งหมดแล้วคำตรงนี้ก็มีลงท้ายด้วย n นะฮะเผอิญว่าช่องมันแคบนี่ n อยู่ตรงนี้นะครับตัวอย่างข้อมูลอยู่นี่ n ทีนี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่เราข้ามไปเมื่อสักครู่คือ trim นะครับคำสั่ง trim ใน Power Query จะต่างจาก Excel นะครับการ trim ใน Excel คือการเอาเว้นวรรคนะฮะหัวท้ายหรือว่าระหว่างคำออกทั้งหมดเลยให้เหลือแค่1เคาะแต่ว่าใน Power Query มันไม่สามารถ remove ไอ้ตัวเว้นวรรคที่อยู่ระหว่างคำออกได้นะมันจะเอาออกได้เฉพาะหัวท้ายเท่านั้นนะครับ ทีนี้เคสเรามาลองดูกันนะครับเราจะเลือก Table อื่นออกมานะครับผมกดที่ Query 1นะครับผมใช้เป็นคราวนี้ผมขอใช้เป็น Duplicate นะครับแล้วก็ผมตั้งชื่อว่า Trim จากนั้นผมลบสเต็ปนี้ทิ้งนะครับผมลบสเต็ป Navigation ทิ้งแล้วก็ผมกลับมาเลือกเป็น Table 2นะครับเอเป็น Table 2นะครับกดตรงนี้ได้เลยมีตัวอย่างข้อมูลมาแล้วผมจะลองใช้คำสั่ง trim นะครับขยับขยายคอลัมน์ออกมานิดหนึ่งไปที่ add column นะครับแล้วก็ format แล้วก็ trim สังเกตว่าตรงนี้ครับ
มันหายนะฮะแต่ระหว่างคำนะครับก็คือพวกเนี้ยมันยังอยู่ครบเลยเนี่ยนี่ครับอันนี้คือความแตกต่างระหว่างการพิมพ์ใน Excel กับ Power Query นะครับ